บนโซเชียลแชร์เตือนให้สังเกต6สัญญาณที่บอกว่าหูมีปัญหาเช่นขอให้คนอื่นพูดซ้ำอยู่บ่อยๆมีเสียงวิ้งวิ้งอยู่ในหูชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาโสตศนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธครับที่เขาแชร์เตือน6สัญญาณที่บอกว่าหูมีปัญหานี่จริงไหมครับจริงค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นสัญญาณบอกเลยว่าคนไข้มีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินบกพร่องนะคะที่เขาบอกว่าการขอให้คนอื่นพูดซ้ำอยู่บ่อยๆทั้งที่เขาพูดชัดเจนปกติอยู่แล้วแสดงว่าหูเริ่มมีปัญหายังไงล่ะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนไข้น่าจะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินบกพร่องก็มีตั้งแต่การนำเสียงบกพร่องอย่างเช่นขี้หูอุดตันหรือว่ามีน้ำแฉะอยู่ในหูเช่นพวกหนองหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆมีการติดเชื้อหรือเปล่าแล้วก็อีกอันนึงคือประสาทหูเสื่อมเพราะถ้าคนไข้มีประสาทหูเสื่อมถ้าเขามีประสาทหูเสื่อมระดับแค่ปานกลางเขามักจะถามซ้ำฮะอะไรนะอีกครั้งสิคะเป็นอาการเหล่านี้ละค่ะที่เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงแม้จะอยู่ในที่เสียงอึกทึกเช่นเสียงเครื่องบินหูน่าจะมีปัญหาระดับไหนล่ะครับเครื่องบินเครื่องจักรเสียงดังแล้วยังไม่ได้ยินเนี่ยน่าจะมีระดับการได้ยินเสียระดับรุนแรงถึงหูตึงเลยล่ะค่ะเปิดโทรทัศน์หรือวิทยุเสียงให้ดังเข้าไว้นี่เป็นสัญญาณว่าหูมีปัญหายังไงครับอันนี้ก็ไม่ดีนะคะจะทำให้เกิดหูเสียตามมาแต่ในกรณีที่คนไข้มีปัญหาเรื่องหูเสียเขาจะเปิดทีวีเสียงดังกว่าเดิมหรือเปิดเพลงเสียงดังกว่าเดิมอันนี้ต้องแยกระหว่างความชอบเพราะว่าคนที่ชอบดนตรีคนที่ชอบผับก็จะไปอยู่ในที่ที่ดนตรีเสียงดังแต่เสียงที่ดังเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณสูญเสียการได้ยินตามมาได้และมีเสียงวิ้งวิ้งในรูหูล่ะครับเสียงที่วิงวิงตามมามักจะทำให้เกิดประสาทหูเสื่อมเป็นสัญญาณต้นๆเลยเวลาเราไปอยู่ในที่เสียงดังและทำให้ประสาทหูเกิดการเพลียหรืออ่อนล้าตามมาก็จะนำเสียงผิดปกติเป็นเสียงลักษณะวิงวิงได้แต่ถ้าเสียงนั้นอยู่คงทนถาวรให้ระวังนะคะรีบมาตรวจเถอะเสียงต่างๆที่เคยได้ยินทุกวันหายไปเช่นเสียงนกแสดงถึงปัญหาการได้ยินเหรอครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีปัญหาเรื่องของการได้ยินอาจจะเป็นการได้ยินที่ระดับเสียงต่ำมีความสูญเสียการได้ยินที่ระดับความถี่ต่ำอันนั้นก็เสียงที่เคยได้ยินเบาๆอย่างเช่นนกร้องนะคะเสียงน้ำตกเสียงใบไม้ไหวเสียงเหล่านั้นอาจจะหายไปได้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเมื่อคุยโทรศัพท์อยู่บ่อยๆนี่อันตรายมากไหมครับการฟังใจความไม่ได้จับใจความไม่ได้เนี่ยอันนี้ถือว่ามีความอันตรายนิดนึงนะคะยังไงควรจะมาตรวจซ้ำเพราะว่ามีหลายโรคที่เกี่ยวข้องกับการได้ยินบกพร่องหรือบางครั้งเนี่ยกรณีที่มีเนื้องอกของเส้นประสาทในสมองอันนี้ก็จะทำให้แยกแยะคำพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรพบหมอหูคอจมูกและตรวจแต่เนิ่นๆดีกว่าซึ่งปัญหาการได้ยินนั้นเป็นเรื่องสำคัญแพทย์จึงแนะนำดังนี้ในปีนี้เรารณรงค์เลยว่าให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กมาตรวจตั้งแต่แรกคลอดเลยเพราะว่าการได้ยินเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เด็กมีพัฒนาการถ้าพูดกันตามจริงก็ตรวจตั้งแต่แรกคลอดก่อนเข้าวัยอนุบาลแล้วก็ช่วงประถมมัธยมก่อนเข้ามหาวิทยาลัยแต่สรุปแล้ว6สัญญาณที่บอกว่าหูมีปัญหานี่เป็นยังไงครับจริงค่ะแชร์ต่อได้เลยนะคะมันสังเกตก่อนจะสายจะช่วยป้องกันโรคร้ายได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ควรตรวจสอบสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์